วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงสายสัญญาณและขั้วต่อแบบต่างๆให้ทุกคนได้รู้จักกันเชิญชมได้เลยค่ะ HDMI HDMI คืออะไร HDMI คือระบบการเชื่อมต่อภาพและเสียงระบบดิจิตอลแบบใหม่ซึ่งย่อมาจากคำว่า High Definition Multimedia Interface โดย HDMI จะเชื่อมต่อทั้งสัญญาณภาพและเสียงระบบดิจิตอลไว้ในสายสัญญาณเพียงเส้นเดียวกันซึ่งเราไม่จำเป็นต้องติดหลายสายหลายเส้นเพื่อเพิ่มความยุ่งยากอีกด้วยและในปัจจุบันสาย HDMI ได้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายอย่างเช่น Plasma TV LCD TV True Vision HD Home Theater และเครื่องเล่น DVD อีกด้วยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับขั้วต่อ BNC นะคะที่นิยมใช้งานในวิดีโอต่างๆนะคะโดยขั้วต่อนี้จะมี2แบบคือตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้จะเป็นขวามือนะคะตัวเมียจะเป็นด้านฝั่งซ้ายมือนะคะโดยตัวผู้นั้นจะมีตัวหมุนล็อกติดอยู่นะคะส่วนตัวเมียจะมีเขี้ยวแค่2เขี้ยวเอาไว้ล็อกตัวผู้นะคะส่วนวิธีการใช้งานก็คือเอาตัวผู้ไปเสียบให้ตรงกับเขี้ยวของตัวเมียแล้วก็หมุนล็อกให้แน่นนะคะก็จะเป็นการต่อระหว่างตัวผู้กับตัวเมียเข้าหากันนะคะส่วนการถอดก็จะเป็นการดึงขั้วตัวผู้หมุนกลับอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ดึงออกก็จะเป็นการถอดของตัวผู้กับตัวเมียให้ออกจากกันนะคะนอกจากนี้ขั้วต่อ BNC ยังสามารถแปลงเป็นอันอื่นได้อย่างเช่น BNC RCA ค่ะต่อมาเป็นสาย RCA นะคะสาย RCA หรือ RCA cable นะคะย่อมาจากคำว่า Radio Corporation of America นะคะนำใช้ขึ้นที่ประเทศอเมริกานะคะต่อมาก็ใช้กันแพร่หลายไปทั่วโลกนะคะเกิดขึ้นเมื่อปีคศนะคะ1940ค่ะสาย RCA นะคะใช้นำสัญญาณเสียงออกมาจากเครื่องเสียงแบบสเตอริโอนะคะเครื่องเสียงไม่ว่าจะราคาแพงหรือถูกนะคะก็ยังใช้สาย RCA นี้อยู่แม้แต่ในวงการ DJ เองนะคะก็ยังใช้กันแพร่หลายไปทั่วไม่ว่าจะเป็น CDJ Mixer หรือ DJ Controller นะคะแทบจะทุกรุ่นเลยที่มีการใช้เชื่อมต่อแบบ RCA นะคะสายแบบ RCA มี2แบบนะคะก็คือตัวผู้นะคะตัวผู้จะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นใช้เสียบค่ะส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวเมียเป็นแบบช่องรูเสียบนะคะส่วนตัวสีขาวนะคะใช้เสียบทางด้านซ้ายตัวสีแดงใช้เสียบทางด้านขวาค่ะขั้วต่อแบบโฟนหรือ TRS และ TS ขั้วต่อชนิด TRS อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโฟนบาลานซ์หรือโฟนส่วนชนิด TS จะหมายถึงชนิดอันบาลานซ์หรือโฟนส่วนที่เรียกกันว่า TR นั่นอาจจะมีความหมายที่ไม่ถูกต้องนักแต่สำหรับประเทศไทยขั้วต่อแบบ TR ก็หมายถึง TX ที่ต่างประเทศเรียกกันนั่นเองเพราะหมายถึงขั้วต่อที่มีทิปกับชายไม่ใช่ลิง XLR เป็นหัวแจ็คแบบ3ไวเลสคือสาย3เส้นเป็นสายบาลานซ์ซึ่งต่างจากหัวแจ็คกีตาร์ซึ่งเป็นแบบอันบาลานซ์มี2สายหัวแจ็คแบบ3สายที่เป็นสเตอริโอก็มีเราเรียกว่า TRS ค่ะสายแบบอันบาลานซ์2สายนั้นประกอบด้วย2สายคือคอตกับคอมโมนหรือจะเรียกว่ากาวก็พอได้สายแบบอันบาลานซ์3สายคือคอตโคและคอมโมนค่ะ